งก่อนสั่งตั้งใจทำงานนะสู้นะเสิร์ฟนะตั้งใจเสิร์ฟให้ทุกคนเยอะๆแล้วเหมือนพี่เกียวแล้วสั่งว่าวันไหนสั่งพี่เกลใครเติมใครกันนะโมเมนต์สุดน่ารักค่ะผมก็สั่งเจอพี่เกลอีกครั้งนะคะพี่เกลก็คงยังคิดถึงนะคะและก็คงจะรักสั่งตลอดไปค่ะโมเมนต์สุดน่ารักแบบว่าน่ารักมากๆสั่งก่อนสั่งตั้งใจทำงานนะสู้